โอ้ยเมื่อยแม่มเมื่อวานเนี่ยเขาไปหยามพ่อใหญ่ฮิโนแล้วปะเมียละตัวละเฮ้ยแล้วเลิกเมียล่ะแล้วบอกเขาว่าหาเมียให้ในเด้อคนว่า เฮ้ยก็บ่ติดต่อเขาเฮ้ยเขาสมัครบ่ได้อยู่เลยเฮ้ย ตัวมีอย่างแน่ล่ะ ว้ายเรื่องสมบัติมันก็มีหลายอยู่แล้วเนาะ เงินเท่าก็เป็นล้านส่วนอย่างเขาก็หา10 ไร่พุ่นแหมบ้านนี้ทองเขาก็เป็น10 บาทพุ่นนี่เฮ้ย บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาแต่ว่าพ่อใหญ่ฮิโนเพิ่นผัดกำชับมาเพิ่นว่าหาเอาเด็กน้อยเด้อเฮ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้าว่าซั่นบ่ ว้า